การทำสวนยางวรรณเกษตรทำให้ยางมีผลผลิตน้อยลงจริงเหรอ นี่เป็นคำถามที่คนอยากเริ่มทำวรรณเกษตรมักสงสัยกัน วันนี้ผมได้ชวนชาวบ้านและนักนิเวศวิทยามาคุยกันและลองดูกันครับว่าพวกเขาจะมีคำตอบอย่างไรไม่จริงครับตรงกันข้ามเลยครับความชื้นเพิ่มขึ้นน้ำยางก็เพิ่มขึ้นมันไม่แตกต่างครับกับได้เพิ่มอีกเพราะว่าสังเกตดูในถั่วน่าจะมีความชื้นเยอะครับก็ทำให้น้ำยางนี่ออกเยอะกว่าเดิมไม่จริงครับไม่จริงครับความชุ่มชื้นมันอุณหภูมิเทมเปอเรเจอร์มันเหมาะสมกว่าอุณหภูมิในดินในซอยเท็กเจอร์ภาษาอังกฤษมาเต็มเลยนะฮะแล้วทางฝั่งนักนิเวศวิทยาล่ะเขาว่าไงการที่เราปลูกพืชอื่นในสวนยางเนี่ยจะทำให้น้ำยางลดลงเนี่ยคือคำตอบคือไม่จริงนะครับเมื่อเรารู้แล้วว่าไม่จริงแล้วการปลูกพืชหลากหลายอย่างการทำสวนยางวรรณเกษตรมันดียังไงสวนยางวรรณเกษตรเนี่ยมันคือการจำลองการที่เราเอาธรรมชาติในป่านะครับในป่าเนี่ยต้นไม้มันอยู่ด้วยกันไม่ได้เคยมีใครต้องใส่ปุ๋ยแต่มันอยู่กันแบบมีระดับต้นนี้อยู่ชั้นบนต้นนี้อยู่ชั้นล่างนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือต้นไม้ที่อยู่คนละชั้นเนี่ยจะส่งเสริมกันในแง่ของการที่สร้างภูมิอากาศที่เหมาะสมสร้างเรื่องของการเวียนธาตุอาหารส่วนยางวรรณเกษตรก็เช่นเดียวกันครับคือไม้ยางอยู่ข้างบนนะครับไม้อื่นอยู่ชั้นล่างชั้นต่ำลงมาเนี่ยก็จะมีการหมุนเวียนธาตุอาหารใบพืชแต่ละชนิดนะครับเมื่อมีการย่อยสลายยางก็กลับไปใช้นะครับขณะที่ยางเองก็สามารถที่จะปกคลุมพืชอื่นทำให้เกิดภูมิอากาศที่เหมาะสมพืชอื่นก็จะเดินเติบโตได้ดีไม่ได้เจอกับแดดหรือลมที่รุนแรงเกินไปนะครับอันนี้คือในเรื่องของการที่สร้างภูมิอากาศใช่ไหมครับพอเรื่องการหมุนเวียนธาตุอาหารนี่ชัดเจนเลยว่าพืชแต่ละชนิดเนี่ยมีระดับรากไม่เหมือนกันครับยางพาราที่เราปลูกทุกวันนี้นะครับ 80% ของรากอยู่ไม่เกิน50เซนติเมตรจากผิวพื้นขณะที่พืชธรรมชาตินะครับรากมันสามารถลงไปเป็นเมตรในแต่ละระดับของดินเนี่ยนะครับจะมีธาตุอาหารที่ไม่เสมอกันอยู่ธาตุอาหารที่อยู่ชั้นบนเนี่ยนะครับยางพารากินได้ดีแต่ว่าเมื่อเขาปล่อยออกไปในรูปของน้ำยางมันก็ถูกนำออกไปข้างนอกใช่ไหมครับงั้นเขากินสิ่งนี้อยู่20ปีดินมันก็ธาตุอาหารก็หายไปเรื่อยๆยิ่งเราปลูก3รุ่นก็คือ75ปีธาตุอาหารแทบไม่เหลือแล้วงั้นเราจึงต้องเติมปุ๋ยเคมีเข้ามาเพราะไม่งั้นจะไม่มีอะไรเหลือให้มันกินตรงข้ามครับสวนยางวรรณเกษตรเนี่ยพืชอื่นเนี่ยมีระดับรากที่ต่างกันจะดึงอาหารที่ลึกลงไปเกิน50เซนติเมตรขึ้นมาแล้วร่วงหล่นในรูปของใบไม้พอมันร่วงหล่นปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเกิดการย่อยสลายต้นยางก็สามารถกินอาหารธาตุอาหารอื่นซึ่งปกติไม่เคยได้กินเนื่องจากการหมุนเวียนธาตุอาหารที่ว่าเนี่ยพอมันเป็นอย่างนี้ครับก็ทำให้ต้นยางสามารถที่จะเติบโตได้ดีเหมือนกับต้นไม้ในป่าไม่เคยมีใครใส่ปุ๋ยแต่โตต้นใหญ่ได้หลักการเดียวกันนี้ใช้กับต้นยางครับนั่นก็แปลว่าสวนยางวรรณเกษตรระยะยาวเนี่ยการพึ่งพาตัวเองของต้นยางทำได้ดีกว่าสวนยางเชิงเดี่ยวซึ่งต้องใส่ปุ๋ยเคมีตลอดแล้วพอปุ๋ยเคมีแพงปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกษตรกรไม่ใส่ปุ๋ยพอไม่ใส่ปุ๋ยยิ่งหนักครับต้นยางเครียดงั้นพอสักพักหนึ่งเราจะได้ยินว่าต้นยางเนี่ยจะเกิดสภาวะที่เรียกว่ายางหน้าตายคือกรีดแล้วไม่มีน้ำยางทำไมก็เพราะว่าธาตุอาหารที่จะกินเนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับแล้วบวกกับความเครียดอื่นๆนะครับแล้วไอการเปลี่ยนมาทำวรรณเกษตรแบบนี้มันดียังไงเมื่อก่อนเป็นสวนยางอย่างเดียวใช่ไหมแต่พอเรามีพืชอย่างอื่นมาร่วมในสวนด้วยเนี่ยอย่างน้อยรายรับเราก็เพิ่มขึ้นจากพืชที่เราปลูกทดแทนพวกนี้มันดีกว่าเยอะถ้าทุกคนร่วมกันปลูกไม้เศรษฐกิจไม้ผลหรือว่าไม้บริโภคอะไรก็ได้เช่นผักอะไรพวกใบขายยอดอ่อนอะไรพวกเนี้ยผมว่ารายได้เราจะอยู่ได้นะเราไม่ต้องไปอาศัยยางอย่างเดียวก็จากที่สังเกตสวนยางเชิงเดี่ยวนี่ต้นยางก็จะซีดๆแต่ส่วนของพี่นี่เข้าไปอุณหภูมินี่จะแบบลดลงจากข้างนอกเยอะมันจะรู้สึกเย็นแล้วก็ต้นยางนี่จะมีความชุ่มชื้นจะสีค้ำๆขึ้นพอรู้แล้วว่ามันดีทีนี้แล้วปลูกอะไรล่ะถึงจะดีปลูกพืชแบบไหนถึงดีก็ถ้าให้ดีนะครับในสวนยางพาราเนี่ยจะปลูกพืชให้มีหลายระดับอาจจะเป็น5ชั้นนะครับ3ชั้นแล้วแต่ขอให้มีระดับยิ่งมากยิ่งดีครับซึ่งอย่างชั้นบนนะครับอาจจะเป็นพืชที่เป็นไม้ยืนต้นพวกไม้ป่าทั้งหลายนะครับตะเคียนพยอมนะครับกันเกลาจำปาป่าเนาะเป็นไม้ยืนต้นที่เอาไว้ชั้นบนชั้นถัดมาเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นชั้นโดยเฉพาะชั้นรองเนาะกลุ่มนี้อาจจะเป็น
ที่นิยมกันนะครับอาจจะเป็นกลุ่มของลองกองนะครับกลุ่มของมังคุดนะครับอันนี้ก็เป็นพืชที่สามารถอยู่ได้ในที่ร่มนะครับถัดลงมาชั้นล่างลงมาเนี่ยนะครับอาจจะเป็นกลุ่มผักเลี้ยงกลุ่มสละอินโดนะครับอยู่ใกล้พื้นและต่ำลงมาอีกนะครับอาจจะเป็นผักกูดและต่ำกว่านั้นนะครับเราจะปลูกพวกกลอยนะครับพวกขิงข่ากลุ่มนี้เนี่ยสามารถอยู่ในใต้ดินได้นะครับเราจึงเห็นว่าเรามีชั้นใต้ดินชั้นผิวดินนะครับชั้นล่างชั้นกลางและชั้นบนถึง5ชั้นนะครับแล้วถ้าเรามีแหล่งน้ำเราปลูกพวกนะครับบัวปลูกอะไรมาได้อีกนะครับ6-7 ชั้นต่อไปครับสุดท้ายนี้เรามายืนยันด้วยเสียงของคนที่ทำสวนยางวรรณเกษตรกันดีกว่าก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาลองทำกันดูนะคะ ก็เทบอกว่ายางไม่ออกอ่ะไม่จริงอะค่ะทีนี้เทตรงเนี้ยเนื้อที่2 ไร่ครึ่งก็ถ้าว่าเป็นน้ำหนักยางสดนะก็อยู่ที่12หรือ13กิโลเปอร์เซ็นต์ก็ดีด้วยเปอร์เซ็นต์อ่ะ39 38 37ต่ำสุดเลยค่ะและท้ายที่สุดถ้าใครมีข้อสงสัยก็ลองติดต่อสอบถามมาที่มูลนิธิสวนยางพาราแบบวรรณเกษตรเพื่อความยั่งยืน